นี่ครับมีโอครับเสร็จแล้วครับเสียงเอ้ยสตาร์ทให้ดูหน่อยเร็วๆมาแป๊บเดียวกลัวอะไรนี่ครับไม่มีประกันนะครับคาบูเอ็มโปรไปนั่นน่ะเม็ดอะไรเม็ดตะคุบอะเล็ดไกลเฮ้ยเอาไปพริกเฮ้ยเอาไปพริกเดี๋ยวลองติดเครื่องดูครับยึดอ่ะตัดกดคุยครับเสียงเครื่องเงียบมากเลยครับส่วนนี้ครับเป็นอีกคันครับที่กำลังสร้างอยู่เดี๋ยวติดตามต่อไปครับขับมือเดียวตอนนี้เครื่องยังไม่เต็มร้อยนะครับเดี๋ยวติดตามชมอีกครั้งหนึ่งครับ